ไปดูถนนเลียบทะเลนะครับในฝั่งของเวสต์โคสต์ของอเมริกาที่สวยที่สุดถ้าผมถูกหวยอ่ะผมก็จะอยู่นี่เลยอุ้ยอุ๋งเต็มตรงนู้นเลยหาดสวยมากคุณวิวสันโอ้โหเบลเรามาอยู่ถนนเลียบทะเลแล้วนะครับด้านฝั่งเวสต์โคสต์ของอเมริกาเนี่ยจะมีเมืองต่างๆอยู่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันจะเป็นรัฐที่อยู่เลียบชายฝั่งทางด้านตะวันตกนะฮะแล้วก็มีวิวถนนที่สวยมากซึ่งเราเลือกจะขับเลียบเส้นทะเลมาเลยตอนนี้เนี่ยเรากำลังขับไปที่เมืองที่มีชื่อว่าลอมบอกคือจริงๆแล้วมันเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกแต่ว่าคุณยายแท้ๆของผมอยู่ที่นั่นเราก็เลยจะแวะไปเยี่ยมคุณยายผมมีครอบครัวอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็เราจะแวะไปเยี่ยมผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยมาอยู่ที่นี่และถนนตรงเส้นนี้จะสวยมากเพราะว่าเส้นนี้ขับตรงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะผ่านเมืองไม่ว่าจะเป็นแคมเบรียมอรัลเบย์ไปจนถึงคาเมลบายเดอะซีแล้วก็เราจะไปจบกันที่ซานฟรานซิสโกนะครับนี่คือเส้นนี้ตรงนี้ไปจนถึงซานฟรานเนี่ยประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้ความรู้สึกอารมณ์เหมือนกับเราขับไปเชียงใหม่อ่ะแต่ว่าอาจจะสั้นกว่าหน่อยนึงแต่ว่าจะได้เห็นวิวทะเลครับด้านข้างเราถึงแล้วที่เมืองชื่อว่าลอมพ็อกเดี๋ยวจะแวะเข้าไปเจอคุณยายไม่ได้เจอมาน่าจะมี10 ปีได้นะครับเจอล่าสุดก็คือคุณยายไปเยี่ยมที่เมืองไทยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ว่างเลยแบบยุ่งมากนี่ก็เลยแบบแวะมาหาเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขับไปซานฟรานเรียบเส้นเนี่ยต้องผ่านอยู่แล้วโทรหาคุณยายนะฮัลโหลครับจอดตรงไหนได้บ้างครับยายยืนคอยอยู่ข้างนอกนี่ลูกยืนอยู่ข้างนอกเหรอครับใช่เขาเข้าไปหาครูทั่วนี่ดูแล้วเจอแล้วครับอยู่นี่ครับจอดตรงไหนดีฮะสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันนี้มันคนละหลังกับหลังเดิมแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมตั้งแต่ม.ต้นภาษาสวนของแล้วนี่อันนี้คุณนายดี้ตอนเด็กๆตอนนี้นายดี้อยู่เมืองอะไรครับเขาอยู่เซาท์แดโคตาตอนนี้แต่นายดี้มีลูกใช่ไหมนั่นไงลูกเขาใส่หัวสีเขียวน่ะถ่ายรูปอันนั้นด้วยที่บนป่าเมื่อก่อนดูจำได้ว่ามีวิดีโอเยอะมากวิดีโอที่ไทยอะไรเงี้ยจะทิ้งก็เสียได้นี่บรรยากาศตรงนี้เป็นอพาร์ตเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์เนาะใช่เป็นระเบียบนะฮะนี่คืออพาร์ตเมนต์นะครับแล้วก็เด็กๆผมก็อยู่อยากว่าบ้านอยู่แถวนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วก็คือบอกว่าถัดไปอีกสักบล็อก2 บล็อกก็คือย้ายหลังเฉยๆอากาศดีมากเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวกับคุณยายนอนสักมื้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราถึงจะขับรถไปกันต่อนะครับก็แวะมาเยี่ยมหน่อยไม่ได้เจอนานโอเคไปนี่ครับกินข้าวเสร็จให้ซอสมาชิมด้วยใช่เลยนี่ไทยสวิสชิลลี่ซอสไทยพีนัทนี่ได้ของฝากเต็มโอ้ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ thank you นี่ครับเพิร์ฟโฮมไทยเรสตอรองครับอร่อยมากเมื่อกี้มากินโหที่ร้านใจดีมากนะทุกคนเอาของมาฝากขอบคุณนะครับใจดีมากเลยบอกน้องเขาบอกว่าถ้าวันหลังมาหายายไปพักที่บ้านก็ได้เพราะว่าถึงไม่มีลูกไม่มีอะไรใจดีมากค่ะอันนี้ก็ไปต่อเลยใช่ไหมลูกได้ครับได้ครับเดี๋ยวไว้แวะมาเยี่ยมใหม่นี่ครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือแวะเจอคุณยายนะครับที่เมืองลอมบ็อกแล้วก็เมื่อกี้เราแวะร้านอาหารไทยด้วยเมื่อกี้ที่เจ้าของร้านก็น่ารักให้ของฝากกลับมาเต็มเลยให้อะไรมาน้ำทั้งลังเลยให้เขาทำน้ำพริกทำซอสขายด้วยครับมีซอสมีน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรหรอหรืออะไรสักอย่างใช่แล้วก็เป็นซอส2 แบบซอสพริกกับซอสอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวนะครับเนี่ยแวะเมืองนี้ได้เป็นเมืองเล็กๆน่ารักแล้วผมก็มาเยี่ยมยายเดี๋ยวเราจะไปกันที่มอรัลเบย์นะครับแล้วก็จะไปนอนกันที่ย่านแคมเบรียเมืองแคมเบรียก็เป็นเมืองตากอากาศอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ติดริมทะเลชายฝั่งของแคลิฟอร์เนีย1 ชั่วโมงครับไป
ถึงแล้วนะครับทุกคนที่นี่นะครับ Morro Bay นะครับหรืออีกชื่อนึงเขาเรียกว่า Morro Rock นะครับที่นี่ก็จะเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองชายฝั่งทะเลแล้วก็จะเห็นเขาเรียกว่าเป็นเนินของภูเขาไฟในอดีตนะครับที่เคยปะทุขึ้นมาตอนนี้ลมเย็นมากลมเย็นแล้วก็หนาวด้วยคือแดดเหมือนจะแรงแต่ว่าไม่ร้อนเลยอุ้ยอุ๋งเต็มตรงนู้นเลยเบลอุ๋งเต็มเลยอุ้ยหูน่ารักมากอะดูดิและนี่ครับมือ Morro Rock นะครับที่เราล่ำลือกันในตำนานอุ๋งเบลดูอุ๋งเฮ้ยอุ๋งขึ้นมาเต็มเลยอะนี่คือบรรยากาศในเมืองนะฮะเมืองน่ารักมากร้านแต่ละอันดูดิมีความแบบว่าเป็นร้านริมบีชแล้วก็มีเนี่ยฮะโรงแรมก็น่ารักมากแอนเดอร์สันอินอยู่ติดริมน้ำเลยอะโคตรชิลอะเมืองเนี้ยถ้าได้ยินเสียงอุ๋งแต่ว่าลมแรงมากเลยอะตรงนี้เขาจะมีเรือให้เช่านะครับ Electric Boat Rental เขาคงจะขับไปเนี่ยวนๆรอบๆเนี่ยแล้วก็นะโอ้ที่เห็นก็คือว่าบริเวณริมท่าเรือเนี่ยก็จะเป็นร้านหมดเลยแล้วก็มีแต่ร้านแบบสวยๆน่ารักเยอะมากนะฮะมีห้องน้ำสาธารณะนะครับแล้วก็นี่ฮะโอ้ยอันนี้ก็น่ารักดูดิเป็นอะไรอะร้านไอติมอะเนาะสวยเนาะโอเคฮะขึ้นบนรถแล้วนะครับก็ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองเล็กๆสงบมากแล้วก็แบบส่วนใหญ่มีแต่แบบว่าครอบครัวแล้วก็อากาศดีมากนะครับมีแมวน้ำอุ๋งอยู่บนท่าเรือมีกิจกรรมนั่งเรือได้จริงๆเราแค่แวะมาครับเพราะว่ามันเป็นทางผ่านก่อนจะไปถึงเมืองหลักที่เราจะนอนคืนนี้นอนที่แครมเบียนะครับเป็นเมืองถัดไปอีกประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยไหมไปครับไปเราแวะมาข้างทางนะฮะก่อนที่เมืองแคมเบรียนะถึงแล้วแต่ว่าแบบสวยมากอะลมแรงคลื่นทะเลอะโคตรใหญ่คือตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าแบบโซนนี้คือสวยมากอะแต่ลมแรงอะเอ้าเยเพอวิลสันถึงแล้วนะครับทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าจุด Elephant Seal Viewpoint นะครับอุ๋งตามธรรมชาติเฮ้ยมีอุ๋งตัวนู้นด้วยอุ๋งตัวใหญ่โอ้แล้วมันก็นอนทั้งวันเนาะมันเป็นก้อนเลยชีวิตมันน่าอิจฉาก้อนเป็นแบนอะแล้วเขาก็จะมาอยู่กันตรงนี้เต็มไปหมดนะครับแต่ตรงที่เยอะสุดคือฝั่งนู้นครับนู่นฝั่งนู้นเต็มเลยบรรยากาศดีมากครับแต่ว่าแอบหนาวนิดนึงเย็นหาดสวยมากคุณเดี๋ยวเราจะมาอ่านประวัตินิดนึงนะครับเขาจะเขียนว่าช่วงเดือนเดซ ember ถึงมีนาคมไอตัวผู้อ่ะจะเริ่มต่อสู้กันนะเพื่อจะผสมพันธุ์กับตัวเมียจะตั้งท้องอ่ะนะส่วนเดือนมีนาถึงไอเมษาตัวลูกจะเกิดใหม่อ่ะนะตัวดำขนปุกปุยเดียวเชียวคุณผู้ชมส่วนช่วงเมษาถึงช่วงออกัสเนี่ยนะจะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ตัวเมียก็จะผัดขนจะเริ่มผัดขนส่วนช่วงเซปเทมเบอร์ถึงโนเวมเบอร์นะครับช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก็จะมันก็ยังแบบเด็กเกินไปที่จะแบบผสมพันธุ์นะเขาจะเริ่มฝึกต่อสู้แล้วแค่ฝึกนี่ Would you like to be my friend บรรยากาศดีครับทุกคนอยากให้มาเยือนชมโอ้เขาบอกด้วยนะว่าตอนนี้ใครอยู่บนบีชบ้านนะครับที่เราเดือนอะไรนะเอพริลถึงออกัสใช่ไหมก็คือเป็นอุ๋งที่ขนลอกเป็นอุ๋งง่อยๆอ่ะแต่ถ้าเรามาช่วงเดซ ember ถึงมาร์ชจะเห็นอุ๋งต่อสู้นี่แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็คลอดลูกจะเป็นช่วงนี้ส่วนช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงนอนตัวลอกอย่างเดียวเลยช่วงนี้ช่วงนอนตัวลอกไปเฮ้ยมันร้องด้วยอ่ะได้ยินปะเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยไฟติ้งอ่ะไฟติ้งเฮ้ยขยับขึ้นใหญ่ไม่ไหวแล้วนะลมแรงแล้วมันเย็นนะตอนนี้เวลาประมาณอาจจะ6 โมงเย็นแล้วนะฮะแล้วก็เราเข้าโรงแรมก่อนแล้วชื่อ Sea Breeze Inn อยู่ริมหาดเลยไปครับไปค่ะ
เอ้ยโอเคนะ ที่นี่ถูกนะครับโซนคืนละ 2,000 กว่าบาทติดริมทะเลเลยวิวก็ดูดิวิวหลังบ้านสามารถเดินไปริมหาดได้นะครับจากตรงนี้แต่ตอนนี้ช่างหนาวเหลือเกินขอพักก่อนนะทุกคนไม่ไหวเหนื่อยถึงเวลาต้องไปหาอะไรกินกันแล้วครับคุณผู้ชมอุ้ยหนาวอีกแล้วอ่ะผมมันยังสว่างมากเลยครับตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะครับแดดยังแรงเปรี้ยงๆอยู่เลยคือเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินใกล้ๆเพราะว่าตรงนี้มันจะมีแบบพวกร้านอาหารแต่ว่าต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้รถนิดนึงนะครับนี่ร้านชื่อว่า Big Sur Restaurant นะครับตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะให้ซื้อเทคเอา a y กลับบ้านได้เราก็จะส่งลูกกระจอกไปซื้อใครคือลูกกระจอกเองไงล่ะคนรู้ไหมครับตอนนี้อากาศ14องศาแล้วแถมมีลมแรงด้วยมันหนาวมากอ่ะเข้าไปหาเบลพัดข้างในอ่ะสำหรับทุกคนนะครับที่อยากประหยัดเงินนะเวลามากินข้าวที่อเมริการาคา15 US 16 US นะครับวิธีประหยัดอีกอย่างหนึ่งคือซื้อกลับบ้านนะครับเพราะว่าก็จะไม่ต้องมีพวกเซอร์วิสในเรื่องของทิปก็จะทำให้ประหยัดไปได้หนึ่งแต่ถ้าสมมติเรานั่งร้านเงี้ยเราก็ต้องให้ทิปตามมารยาทเนี่ยก็คือประมาณ 15% ขึ้นไป15 20 25อะไรเงี้ยโอเคแล้วรออาหารกันนี่ฮะได้มาแล้วนะครับถุงใหญ่โตโมโหรีหนาวมากนะครับตอนนี้ที่นี่เมืองไทยไม่ใช่ที่นี่ LA ไม่ใช่ที่นี่คือแคลิฟอร์เนียต่างหากไปครับพวกเราไปกินข้าวดีกว่าโอ้ยพระอาทิตย์กำลังตกทุกคนครับผมจะพาขับไปดูริมทะเลนะครับเพราะว่าจากโรงแรมมันทะลุมาถึงตรงนี้ได้เลยโอ้มันมีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะโคตรชิลโอ้แล้วโหเห็นเป็นวิวภูเขาเธอสวยวู้ฮู้โอ้โหสวยอ่ะมีบ้านตรงนี้คือดีมากเอาเซลด้วยว่ะนี่ขายอยู่ฟอร์เซลจะซื้อเหรอเอาก็เดี๋ยวเราจะเป็นเศรษฐีแล้วอ๋อเหรอถูกหวยถูกหวยที่นี่อ่ะนี่นะฮะบ้านหลังนี้ขายอยู่นะครับโอ้ยแล้วหัวมุมด้วยบ้านใหญ่ด้วยผมจะบอกว่าถ้าผมถูกหวยอ่ะผมก็จะอยู่นี่เลยมาครับทวิตแอนชิปราคา15 เหรียญโอเคนะ450 บาทตีว่า500แล้วกันถ้าตามค่าเงินขึ้นลงนะฮะสแตนดาร์ดอเมริกานะครับราคาอาหารให้ตีไว้เลยต่อมื้อนะครับถ้ารวมรวมแวตต่างๆนานาเนี่ยประมาณ300 ถึง 500ได้เพราะนั้นเราจะต้องหาวิธีประหยัดที่ดีที่สุดนะครับในการมาเที่ยวฝั่งอเมริกาหรือยุโรปนะครับวิธีก็คือต้องมีตัวหารเช่นถ้าเช่ารถมีคนหารก็จะถูกนอน Airbnb เป็นบ้านเนี่ยจะถูกและเลือกแบบมีห้องครัวมันก็จะถูกว่าเราซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารกินได้เพราะนั้นวิธีการมาเที่ยวยุโรปอเมริกาให้ถูกลงนะครับต้องมีเพื่อนหรืออีกแบบนึงถูกกว่านั้นเหมือนกันเที่ยวคนเดียวหรือ2 คนแต่ว่าเน้นไปนอนที่โฮสเทลที่เป็นแชร์รูมนะครับจะได้ห้องถูก1 2เรื่องโฮสเทลที่มันมีแชร์คิทเช่นทำอาหารได้ก็ซื้อมาทำได้เหมือนอย่างนั้นก็ถูกครับแต่ก็ยังไปแพงค่ารถอยู่ดีอรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้เวลา9 โมงโอ้โหเลทมากๆเดี๋ยวเราจะไปที่บิ๊กเซอร์นะครับบิ๊กเซอร์เนี่ยเป็นอีกจุดชมวิวริมชายฝั่งที่สวยมากๆของแคลิฟอร์เนียนะครับเป็นสะพานที่สวยมากแต่ว่าจะขับไปอย่างนี้อีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเราจะแวะซื้อของกันนิดหน่อยเย้แวะซื้อของกันสักหน่อยนะครับก่อนออกเดินทางไกลเราจะขับรถเลียบชายฝั่งนะครับไปที่ซานฟรานแต่ว่าเดี๋ยวแวะซื้อของกินนิดหนึ่งของที่ขาดไม่ได้นะครับคือสิ่งนี้เราจะเดินทางนะครับแล้วก็เติมพลังนิดหน่อยนะครับแล้วก็ขับไปยาวๆเลยก็เดี๋ยวเราจะแวะนะครับที่บิ๊กเซอร์นะครับถ่ายรูปนะครับเที่ยวกันสักครู่นะแล้วก็จะขับเลยไปต่อที่ซานฟรานซิสโกอย่างที่บอกไปนี่คือถนนเลียบชายทะเลนะครับเนี่ยก็เห็นทะเลอ่ะทะเลที่เนี่ยก็จะมันจะไม่ได้เป็นฟิลแบบบ้านเราอ่ะจะเป็นทะเลแบบทะเลชายฝั่งที่แบบมีคลื่นแรงๆเงี้ยมีนกมีตัวอะไรอย่างเงี้ยจะมีความเป็นโขดหินนะเนาะมีวิวสันโอ้โหเบลI remember when we were still in college and your girl's boyfriend friends was always trying to holler not a lot chain sin stand but they don't want these problems let the top four ride slow let them know I got you never been insecure but I don't play about you don't care who you were before or what they say about you we fresh like air no pollute we didn't came too far this no fluke when you on my arm you look great let them hate cause they on mute and girl I brought you around my mom and them now
money and respect, but you know that pussy's power. Type to make any man feel rejection. I was no coward. แล้วทุกคนนี่เป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า Bixby Bridge นะครับเป็นสะพานที่ข้ามแยกแต่ว่ามันยิ่งใหญ่แล้วก็สวยมากเวลาคนมาก็จะมาตรงนี้กัน And when it goes down, I know she gon' ride. I finally got somebody I can call mine. My one time for the one time. I got a girl that compliments my fly. And when it goes down, I know she gon' ride. I finally got somebody I can call mine. My one time for the one time. Look, man, it was like fall over 9 when we ate เป็นที่เรียบร้อยครับและนี่ครับคือชายฝั่งอันสวยงามของ West Coast นะครับรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วต่อไปจะขับไปที่ San Francisco หลังจากทุกท่านได้ชมทัศนียภาพสวยงามนะครับก็เดี๋ยวไปประจนภัยกันต่อนะครับในอเมริกาดูอีกนานเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับวันนี้ผมและเบลพรัชขอลาไปก่อนสวัสดีครับ